และนี่คืองูชนิดแรกของเราในวันนี้นะครับงูที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่คืองูจงอางนั่นเองครับ The first snake is king cobra. King cobra is the longest venomous snake of the world. When fully grown, this snake can attain the length of 3 to 5 meters. The longest king cobra ever found in the world was found in Malaysia. That snake attained the length of over 5.5 meters or over 18 feet and is still holding the title of the longest venomous snake of the world until the present day. งูจงอางครับจะเป็นงูพิษที่มีความยาวมากที่สุดในโลกนะครับเมื่อโตเต็มวัยนะครับงูชนิดนี้จะมีความยาวลำตัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-5 เมตรเลยทีเดียวครับและสำหรับงูจงอางตัวที่ยาวที่สุดในโลกนั้นวัดความยาวได้มากกว่า 5 เมตรครึ่งนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 18 ฟุตเป็นงูจงอางที่เจอในมาเลเซียนะครับและปัจจุบันนั้นงูจงอางตัวนั้นก็ยังคงครองตำแหน่งของงูพิษที่ยาวที่สุดในโลกอยู่จนถึงปัจจุบันครับ King cobra live only in the forest. These snakes feed on the other smaller snakes that we call the snake eater. And when it is pregnant, it can display its defensive behavior by lifting the head up and expand the hoods. The king cobra can lift the head up high up about 1/3 of its whole length. And the hood of the king cobras will look different from the hood of the cobras. The hood of this snake will look long but narrow, while the hood of the cobra is shorter but wider and easier to see. And king cobra has no hood marking on the back of its hood. And normally, the king cobra will not perform the warning sound. งูจงอางนะครับเป็นงูที่พบอาศัยอยู่ในป่าเท่านั้นนะครับงูชนิดนี้จะเป็นงูที่กินงูขนาดเล็กกว่าเป็นอาหารหรือเราเรียกกันอีกอย่างง่ายๆว่ามันเป็นงูกินงูก็ได้ครับเวลาถูกรบกวนนะครับงูจงอางจะแสดงพฤติกรรมป้องกันตัวโดยการมีการชูคอขึ้นนะครับซึ่งอาจจะสูงได้ถึง1 ใน 3ของความยาวลำตัวเขาพร้อมกับมีการแผ่ใบเบี้ยออกมาได้นะครับแต่ลักษณะแม่เบี้ยของงูจงอางนั้นถ้าเราสังเกตดีๆแล้วมันจะไม่เหมือนกับแม่เบี้ยของงูเห่าซะทีเดียวนะครับแม่เบี้ยงูจงอางนั้นเป็นแม่เบี้ยที่มีลักษณะค่อนข้างยาวลึกแต่แม่เบี้ยดูแคบครับในขณะที่แม่เบี้ยของงูเห่านั้นเป็นแม่เบี้ยที่สั้นแต่กว้างแล้วก็เห็นได้เด่นกว่านั่นเองนอกจากนั้นแล้วงูจงอางจะไม่มีดอกจันทร์ที่บริเวณด้านหลังของแม่เบี้ยนะครับและอีกอย่างก็คืองูจงอางจะไม่ส่งเสียงขู่ให้ได้ยินกันด้วยนะครับโอเค when the king cobra bites it will bite and hang on to the victims or has a lockjaw behavior that sometimes the king cobra can hang on to victims almost a minute. But it is not because the king cobra love you, okay? But it is the normal behavior of these snakes that will take time for injecting the venoms. And the large snake like this, when it can bite and hang on, it can continuously injecting the venoms.That lead to the large amount of the venom injection and can cause death in the short period of time. The venom of this snake will act on the nervous system that can inhibit the signal from the nerve to the muscles and lead to the systemic paralysis. The victim will cannot move the body. Finally, diaphragmatic paralysis, stop breathing, and die.Moreover, the venom of this snake can destroy the cell that lead to the necrosis or the cell death on the bitten area. งูจงอางนะครับเป็นงูที่เวลากัดถ้ามันกัดได้จังๆเมื่อไหร่มันมีพฤติกรรมในการกัดปุ๊บกัดติดเลยแล้วก็จะไม่ค่อยปล่อยง่ายๆนะครับนั่นทำให้หลายคนไปเจอกับเหตุการณ์นี้แล้วไปเกิดเรื่องเล่าไปอีกแบบแล้วว่างูจงอางอาฆาตครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเป็นเพียงความเชื่อที่ไม่ถูกต้องงูชนิดนี้ปกติกัดก็จะกัดติดตามพฤติกรรมของเขานะครับและถ้างูมันตัวใหญ่ขนาดนี้กัดติดก็หมายความว่ามันจะปล่อยพิษได้มากและน่าส่งผลให้ผู้ที่โดนกัดเสียชีวิตได้เร็วครับโดยผลของพิษงูจงอางนั้นจะมีผลต่อระบบประสาทนะครับส่งผลให้ผู้ที่โดนกัดนั้นมีอาการเป็นอัมพาตได้สุดท้ายก็คือจะไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้กระบังลมหยุดทำงานหยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองนอกจากนั้นแล้วผลของพิษจงอางจะทำลายเนื้อเยื่อด้วยนะครับทำให้จุดที่โดนกัดเกิดเป็นเนื้อตาย